บ้านใครปลูกมะนาวแล้วยังไม่ติดดอกยังไม่ออกผลลูกไม่ใหญ่ไม่โตผิวไม่เนียนไม่สวยลองทำแบบนี้ดูสิครับนี่ครับมะนาวดกมากๆเลยเพียงแค่ใช้ของใช้ในครัวเรือนของเราก็สามารถทำให้มะนาวติดดอกออกผลลูกดกผิวเนียนสวยแบบนี้และอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปีโดยที่เราไม่ต้องซื้อมะนาวอีกต่อไปครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลินชาแนลวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาบำรุงมะนาวครับมะนาวไม่ติดดอกมะนาวไม่ออกผลลูกไม่ใหญ่ไม่โตไม่เป็นพุ่มไม่เป็นพวงทำยังไงครับเดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับง่ายๆของใช้ในครัวเรือนของเรานี่นะครับสามารถทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เก็บกินได้ตลอดทั้งปีก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับไปนะครับเราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกใหญ่ผลดกเก็บกินได้ตลอดทั้งปีด้วยกันเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีอย่างแรกก็จะมีนี่ครับยาพารา5เม็ดเราจะใช้ยาพาราวันนี้พ่อเพลินจะใช้5เม็ดแล้วก็อย่างก็คือนี่ครับโมโนโซเดียมอุตเมตผงชูรสอีกอย่างก็คือนี่ครับโปรตีนวิตามินมากมายครับก็คือไข่นี่เองครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับยาพาราให้เราหรือว่ามาบดให้ละเอียดก่อนนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ยาพาราของเราแล้วให้เราเทลงไปในภาชนะที่เราจะผสมเลยนะครับเสร็จแล้วเราจะมาใส่นี่ครับไข่ไก่ให้เราตอกไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วโมโนโซเดียมมูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่ประมาณนี้ครับ1ช้อนเสร็จแล้วเราก็คนครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันในไข่ก็จะมีประโยชน์ต่อต้นพืชต้นไม้แน่นอนครับทุกคนคงจะรู้กันนะครับและวันนี้เราจะนำนี่นะครับไข่ไก่มาทำปุ๋ยน้ำเร่งให้ต้นมะนาวและทำให้ต้นมะนาวของเราออกลูกดกน้ำเยอะและอย่างก็คือออกลูกได้ทั้งปีผงชูรสผงชูรสเมื่อเรานำมาใช้กับต้นมะนาวจะทำให้ต้นมะนาวของเราติดดอกออกผลดกเต็มต้นจนกิ่งแทบหักนั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งจะทำให้ต้นมะนาวของเราใบเขียวลูกใหญ่ขั้วเหนียวไม่หลุดง่ายได้ด้วยนะครับยาพารายาพาราก็จะช่วยนะครับในการกระตุ้นครับกระตุ้นให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกเก็บกินได้ตลอดทั้งปีนั่นเองครับนี่นะครับเป็นวิธีง่ายครับในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเลขยันก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปีให้เราใส่น้ำลงไปนิดนึงครับผสมให้เข้ากันอีกทีนึงเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบง่ายๆแบบนี้เลยครับแล้วให้เรานำป่ามา2ลิตรนะครับเราจะใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับแล้วให้เราปิดฝาครับปิดฝาเสร็จเขย่าส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีครับเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี
แบบนี้เลยครับเสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวที่เราจะฉีดพ่นได้เลยนะครับไปนะครับเราไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเราด้วยปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราด้วยกันเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ได้นะครับจะทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบนี้เลยครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นวิธีง่ายๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เต็มต้นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากให้มะนาวของบ้านคุณผู้ชมติดดอกออกผลก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribeสั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม